สวัสดีพวกเราชาว Tech Adopt ทุกคนนะครับไม่ได้คุยกันนานทีเดียวนะครับพี่รักเองก็พอท้ายปีก็จะยุ่งมากพอสมควรนะครับแล้วก็เอาเวลาบางส่วนไปขับมอเตอร์ไซค์อย่างที่เห็นนั่นแหละนะครับแล้วก็ภารกิจช่วงปลายปีนี้ค่อนข้างเยอะแต่ว่าก็อยากจะคุยกับพวกเราเรื่อยๆนะครับวันนี้ก็เอาหัวข้อที่หลายๆคนอาจจะคุ้นเคยและหลายๆคนอาจจะไม่ค่อยคุ้นเคยนะนั่นก็คือหัวข้อที่เกี่ยวกับ Microsoft Entra ID นะครับมันคืออะไรพี่รักนั่นนะสินะครับหลายคนคงมีคำถามเรื่องนี้ผมก็สนใจครับพี่รักอาจจะมีคนคิดแบบนี้นะครับเดี๋ยวเราก็มาคุยมาขยายความกันหน่อยว่ามันคืออะไรนะครับหัวข้อนี้เนี่ยต้องเกริ่นกับพวกเราก่อนเลยครับว่ามันมีประโยชน์กับพวกเรามากพอควรนะเราต้องรู้เรื่องพวกนี้ไว้นะครับคนที่ทำงานในสาย IT สิ่งหนึ่งที่พวกเราจะต้องทำกันนั่นก็คือว่าจะต้องมีการอัปเดตตัวเองเสมอนะครับอย่าได้ขาดนะครับอย่าได้ทำให้ตัวเองเนี่ยจะต้องหลุดออกจากวงการข้อมูลใหม่ๆโดยเด็ดขาดไม่งั้นคุณจะสามารถหลุดโลกไปได้เลยนะครับแต่แน่นอนนะครับแน่นอนว่าพี่เองก็ต้องเอาเนื้อหาดีๆพวกนี้มาฝากพวกเราเรื่อยๆเพราะฉะนั้นก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามช่อง Tech Adopt ไว้นะครับและที่สำคัญก็คือถ้าพวกเราเข้ามาแล้วนะครับกด Subscribe กดกระดิ่งไว้แจ้งเตือนที่สำคัญสามารถที่จะสนับสนุนช่อง Tech Adopt สนับสนุนพี่รักให้มีแรงให้มีกำลังในการที่จะทำช่องนี้ไปเรื่อยๆนะครับเอาความรู้ดีๆมาฝากพวกเราก็กดจอยได้นะครับเรามีจอยเมมเบอร์ตั้งแต่เราแฟนมันแท้50 บาทต่อเดือนนะครับเราสาวก Tech Adopt 150 บาทต่อเดือนและ VVIP 750 บาทต่อเดือนนะครับซึ่งแน่นอนว่าคนที่เป็นเมมเบอร์นะครับณปัจจุบันเราจะได้เรียนคอร์ส Windows Server 2022จากไม่เป็นมีความรู้พื้นฐานอยู่ระดับหนึ่งไม่ใช่ไม่เป็นไม่รู้เรื่องเลยนะจากที่มีความรู้ความเข้าใจระดับหนึ่งคุณจะสามารถเอาความรู้ที่เปิดสอนในคอร์สนั้นเนี่ยนะครับมาให้พวกเราในฐานะ Membership คุณก็จะกลายเป็นคนที่เข้าใจและเก่ง Windows Server 2022เลยทีเดียวสามารถเรียนได้ก็ต่อเมื่อเป็น Membership เท่านั้นนะครับและแน่นอนว่าปีหน้าไม่ได้มีแค่พวกนี้แน่นอนนะครับเพราะว่า Membership สนับสนุนกันแล้วพี่ก็จะหาสิ่งดีๆมาให้โดยเฉพาะแต่ในขณะเดียวกันคนที่ยังไม่ได้กดจอย Member ก็ยังคงนะครับสามารถเสพเนื้อหาการอัปเดตความรู้ด้าน IT ที่เอาไปใช้จริงได้ตลอดนั่นแหละนะครับก็จะทำเรื่อยๆทั้งปีนะครับปีหน้าเราน่าจะมีนะครับคนที่เข้ามา Subscribe เยอะมากกว่านี้นะครับยิ่งพวกเรา Subscribe ยิ่งพวกเราดูคลิปของพี่นะครับเยอะมากเท่าไหร่ลืมกดไลค์ด้วยนะครับกดไลค์ให้กำลังใจกันหรือคอมเมนต์คุยกันนะครับพวกนี้พี่ว่าจะทำให้คอนเทนต์พวกนี้มันแพร่กระจายไปได้เยอะนะครับแล้วก็จะเกิดสังคมของการเรียนรู้ไปด้วยกันนะประเทศเราต้องการแบบนี้โอเคครับทีนี้เข้าสู่เนื้อหานะครับ Microsoft Entra ID หลายคนก็คุ้นเคยหลายคนก็อาจจะมันคืออะไรอย่างที่พี่ได้เกริ่นนะครับดังนั้นเราก็ต้องมาคุยให้ฟังนะครับสำหรับคนที่อยู่ในแวดวงที่เป็นดูแล Microsoft Product Microsoft Technology หรือเป็น System Admin System Engineer ฝั่ง Microsoft จะสังเกตนะครับว่า Microsoft เองเนี่ยเขามีการ positioning ไปยัง Cloud แบบ full steam พอสมควรผลิตภัณฑ์ของ Microsoft มากมายเหลือเกินครับที่อยู่บน Cloud นะครับที่อยู่บน Cloud นะครับและมีบางส่วนที่ยังไม่ได้อยู่บน Cloud นะครับไม่ได้อยู่บน Cloud อย่างเช่นอะไรบ้างล่ะก็ Microsoft Windows ทั้งหลายทั้งปวงจะเป็น Windows สำหรับคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กเดสก์ท็อปอะไรก็ว่ากันไปนะครับแล้วก็สำหรับ Windows Server ก็ยังเป็นอะไรที่ยังไม่ใช่ Cloud นะครับ Microsoft ผลิตภัณฑ์อื่นๆที่ยังไม่ใช่ Cloud ที่ยังหลงเหลืออยู่อย่างเช่นตระกูล Microsoft Office SQL Server พวกนี้ก็ยังคงอยู่ Microsoft Exchange Server ก็ยังคงอยู่เป็นการขายแบบ perpetual ขายขาดก็ยังคงมีอยู่เป็นตระกูล Open License ยังมีนะครับในขณะเดียวกันมันก็ยัง overlap กันอยู่ระหว่างไอ้ที่อยู่บนคลาวด์อย่างเช่น Microsoft Office อย่างเงี้ยอยู่บนคลาวด์ก็มี O365 ให้พวกเราเลือกใช้ใช่ไหมครับ
Exchange ก็มี Exchange ออนไลน์ซึ่งก็อยู่ในแพ็คของ O365 นะในบางแพ็คก็จะมี O365 เราใช้ที่มีเมลเลยเป็นต้นหรือมีเยอะแยะมากมายมากกว่าไม่คุ้นนะครับซึ่งรวมทั้งพวก Azure นะครับพวก Virtual Server อะไรต่างๆที่มันอยู่บนคลาวด์ของ Microsoft นั่นแหละมีหมดเลยนะดังนั้นนะ Microsoft Entra ID มันจะสำคัญยังไงเรามารู้กันเลยแล้วกันนะครับจะได้ไม่เยินเยอะนะก็เล่าให้พวกเราฟังก่อนว่าชื่อเดิมที่คุ้นเคยได้ยินชื่อ Azure AD เคยได้ยินใช่ไหมครับแต่ก่อน Microsoft จะใช้คำที่เป็นแบรนดิ้งก็คือ Azure นะครับแต่พอ Azure สื่อสารไปสื่อสารมาเองเนี่ย Azure มันดูไปคลาวด์ซะมากกว่านะครับแต่งั้นจริงๆเนี่ยผลิตภัณฑ์ภายใต้ร่มเงาของ Microsoft เนี่ยที่เป็นคลาวด์เองเนี่ยมันก็มีอยู่อย่างหลากหลายนะครับปัจจุบันยิ่งหลากหลายมากผมเองก็ยังตามไม่ทันนะครับเพราะว่าก็มีบางส่วนที่ได้ใช้มีบางส่วนก็ไม่ได้ใช้นะอย่างเช่นแต่ถ้าพูดถึง Microsoft Entra ID ชื่อเดิมมันคือ Azure AD Azure มีหลาย Azure แต่มันคือ Azure AD AD คืออะไรครับ Active Directory อย่างที่พวกเราใช้คุ้นเคยใช่ไหมครับเราใช้ Windows Server 2022 2025 นะครับหรือ 2000 ก่อนหน้าเราโปรโมท Domain Controller หรือองค์กรเรามี Active Directory อยู่แล้วที่เราเข้าไปจัดการ User Password Join Computer ต่างๆสร้าง OU นั่นแหละ Microsoft Active Directory ปกติเราจะคุ้นเคยว่ามันอยู่ที่ On-Prem ของพวกเรานะครับองค์กรนั้นๆจะไม่คุ้นเคยเลยนะครับว่ามันมีบนคลาวด์ด้วยเหรอถ้าองค์กรนั้นไม่ได้ใช้บริการอะไรที่อยู่บนคลาวด์เลยดังนั้นดูสภาพองค์กรเราก่อนนะองค์กรของเราบริษัทเราหน่วยงานเราเนี่ยถ้าเราใช้แค่ Active Directory ในองค์กรไม่ได้มีการซื้อเซอร์วิสอย่างเช่น Office 365ไม่ได้ซื้อเซอร์วิส Azure ไม่ได้ซื้อเซอร์วิสอะไรเลยเราจะไม่คุ้นเคยและไม่ได้สนใจเรื่องพวกนี้เลยนะครับแล้วถามว่าจำเป็นต้องคุ้นเคยต้องสนใจไหมถ้าโดยหน้างานก็ไม่จำเป็นเลยเพราะมันไม่ได้มีอะไรที่จะต้องเป็นอาศัยหรืออัปเกรดความรู้ตรงนั้นนะครับแต่ปัจจุบันนะครับองค์กรหลายๆองค์กรเริ่มที่จะมีระบบ Active Directory หรือ Domain Controller ในองค์กรนั่นแหละแต่นะครับก็ไปซื้อบริการที่เป็น O365 เพราะไม่ได้ใช้อีเมลในองค์กรแล้วนะเป็นต้นหรือไม่ใช้กลับมานี่ก่อนไม่ได้ใช้อีเมลในองค์กรแล้วนะย้ายอีเมลขึ้นไปยัง Office 365 บน Exchange ออนไลน์บน Office 365 แทนดังนั้นก็จะเริ่มเกี่ยวข้องแล้วนะครับวิธีการขึ้นไปอยู่บนคลาวด์ก็มีอยู่2แบบที่1ก็คือแบบคัตออฟไปเลยนะครับแบบคัตออฟไปเลยแบบคัตออฟหมายความว่านะครับคุณต้องการใช้ระบบอยู่บน365คุณก็ขึ้นไปบน365แล้วสร้าง user สร้างอีเมลบ็อกซ์บน O365 ได้เลย user ที่เกิดขึ้น mailbox ที่เกิดขึ้นนะครับการเช็คพาสเวิร์ดการจัดการ policy อะไรต่างๆนั่นแหละมันคือ Microsoft Entra ID ที่มันเป็นบริการหนึ่งที่จะคอยจัดการ user password รวมทั้ง device รวมทั้งกลุ่มรวมทั้งอะไรต่างๆที่อยู่ข้างบนอยู่บนคลาวด์เห็นไหมแบบที่1นะพอคุณ move จากองค์กรต่อให้คุณมี Active Directory อยู่ข้างล่างนะแล้วคุณโยนระบบคุณเอาระบบบางระบบขึ้นไปยกตัวอย่างเช่นระบบเมลในองค์กรคุณไม่ใช้ on-prem อีเมลแล้วคุณเอาขึ้นไปแบบ cut off แบบไม่เกี่ยวกับข้างล่างนะคุณก็จะได้ใช้ Microsoft Entra ID ในการที่จะสร้าง user และ password ก่อนเข้าใจหรือยังมันก็คือ Active Directory ที่ไม่ได้อยู่บนข้างล่างแต่มันเป็น Active Directory ซึ่งเป็น infrastructure สำหรับบริหารจัดการเซอร์วิสต่างๆระบุตัวตนนะครับเปิดด้าน security อะไรต่างๆอยู่บนคลาวด์ของ Microsoft นั่นแหละหรือจะพูดง่ายคือมันก็คือ Active Directory บน Microsoft ออนไลน์ Microsoft Cloud นั่นเองหรือชื่อหนึ่งก็คือ Azure Active Directory นะเปลี่ยนชื่อไปเป็น Microsoft Entra ID
นะครับ Entra ID นะซึ่งพวกเราก็น่าจะเข้าใจจากที่พี่อธิบายเอาไว้ระบุตัวตนเอาไว้สร้างกลุ่มอะไรต่างๆนะครับบางองค์กรนะครับที่มี Active Directory อยู่บนข้างล่างนะครับต้องการให้ User ไม่สับสนไม่วุ่นวายกับรหัสผ่านกับ User เวลาไปใช้บริการบนคลาวด์ของ Microsoft ยกตัวอย่างง่ายๆก็อย่างเช่นใช้ O365 แล้วก็ใช้เมลอะไรพวกนี้ต้องการให้ใช้ User เดียว Password เดียวนะครับและ Integrated กับ Microsoft O365 ฟีเจอร์ที่จะเอาไป Integrated กันนั่นก็คือ Microsoft Active Directory จะต้องมีการซิงค์ขึ้นไปข้างบนกับ Microsoft Entra ID Sync Active Directory On-Prem ขึ้นไปกับ Microsoft Entra ID State ก็จะไม่เหมือนเมื่อกี้ cut off คือเป็น new เลยแต่ลักษณะนี้ก็คือจะมีการซิงค์จะได้โดเมนเดียวกัน user เดียวกัน password เดียวกันก็ทำได้เป็นต้นนะครับก็มันมีข้อจำกัดมันมีเงื่อนไขต่างๆสิทธิ์ต่างๆอยู่ซึ่งผลิตภัณฑ์ Microsoft มีหลากหลายตัวซึ่ง Integrated Microsoft Entra ID อยู่ในนั้นนะครับแล้วแต่แพลนที่เลือกนะครับอย่างเช่นพวก Office 365 Premium P1 Premium P2 อะไรพวกนี้นะครับโดยสรุปก็คือ Microsoft Entra ID มันก็คือ Azure Active Directory มันก็คือ Active Directory ที่อยู่บน Azure คอยทำหน้าที่เหมือน Active Directory อยู่ข้างล่างเลยนะครับซึ่งใช้วิธีการซิงค์จากข้างล่างขึ้นไปข้างบนก็รองรับหรือตัดขาดเลยก็ยิ่งง่ายก็แล้วแต่นะครับแต่ในแง่ของการใช้งานจริงๆโดยมากถ้ามี Infrastructure ที่เป็น AD อยู่ข้างล่างอยู่แล้วโดยมากก็จะใช้วิธีการซิงค์ขึ้นไปจะได้ไม่วุ่นวายในแง่ของการจำพาสเวิร์ดหลากหลายนะอันนี้ให้ความรู้ของเรานะครับอันนี้อีกครั้งหนึ่งแล้วกัน Microsoft Entra ID ก็คือบริการยืนยันตัวตนนะครับและการจัดการเข้าถึงทรัพยากรต่างๆนะถ้าพูดถึงในมุมของ Microsoft ที่เป็น Cloud นะครับก็คือเข้าถึงบริการ Microsoft แน่นอนว่า User และ Password เนี่ยเป็นตัวตั้งต้นพวกเราเข้าใจใช่ไหมครับก็อย่างเช่น Microsoft Active Directory เป็นสารตั้งต้นสร้าง User สร้าง Password มาแล้วก็เอาคอมพิวเตอร์ไปจอยแล้วก็มีไฟล์เซิร์ฟเวอร์แล้วก็มีเว็บเซิร์ฟเวอร์แล้วก็มี Database เราสามารถเอา User ตรงนี้ไป assign เพื่อเป็นสิทธิ์ authorize ในการเข้าระบบต่างๆได้เช่นเดียวกันพอมันไปอยู่บนคลาวด์ Microsoft ก็มีผลิตภัณฑ์เยอะแทนที่แต่ละผลิตภัณฑ์จะสร้าง User เป็นของตัวเองแบบ local ก็ใช้ Microsoft Entra ID ซึ่งมันมี User ที่พวกเราใช้กันอยู่เป็น Identity เนี่ยคือ1ไม่ซ้ำเนี่ยไป assign เข้ากับแอปพลิเคชันต่างๆหรือบริการต่างๆของ Cloud ได้อย่างง่ายดายนั่นแหละนะครับและที่สำคัญมันมีความปลอดภัยด้วยนะครับประโยชน์มีอะไรบ้างล่ะถ้าใครใช้ Microsoft Entra ID อันดับแรกคือสะดวกสบายในการเข้าสู่ระบบ Microsoft Entra ID ลดความซับซ้อนไม่ใช่ว่าเข้าสู่ระบบนี้ต้อง user หนึ่งเข้าสู่ระบบนั้นต้อง user หนึ่งเข้าอีกระบบหนึ่งก็ user หนึ่งอันนั้นไม่ไหวด้วยที่ Microsoft เล็งเห็นความซับซ้อนตรงนี้แหละมันก็เหมือนคอนเซปต์ก่อนหน้าที่มันเป็น work group แล้วมาเป็น Active Directory เราสามารถจอยคอมพิวเตอร์เราสามารถอะไรก็ตามองค์คาพยพที่อยู่ภายใต้ Microsoft Entra ID หรือองค์คาพยพที่อยู่ภายใต้ Object หรือทรัพยากรที่อยู่ภายใต้ Microsoft Active Directory เหล่านั้นเราสามารถเอา user เดียวนะไป assign ให้ได้หมดนั่นแหละหลักการเดียวกันแค่ยกขึ้นมาอยู่ข้างบนนะครับแต่ฟีเจอร์ที่มันเหนือกว่าพอเราไปใช้ระบบที่มันอยู่บน Microsoft Entra ID ก็คือมันรองรับเรื่อง multi factor authentication อันนี้ผมก็ใช้อยู่นะครับถ้าเราใช้ Active Directory บน Windows Server ในระบบปกติที่เราใช้มันจะยังไม่สามารถมีฟีเจอร์ที่เป็น Microsoft มันจะยังไม่มีฟีเจอร์ที่เป็น multi factor authentication นะอันนี้คือจุดที่เราไม่สามารถทำได้แต่อย่างในกรณีที่เรานะครับมีระบบที่เป็นไฮบริดก็คืออยู่ข้างล่างและซิงค์ User ขึ้นไปข้างบนบริการต่างๆที่มันอยู่บนคลาวด์เราจะสามารถใช้ Multi Factor ได้เพิ่มความปลอดภัยนะครับให้มากขึ้นนะแล้วก็ใช้ร่วมกลุ่มคือ User เดียวนี่แหละภายใต้บริการองค์กรเดียว Microsoft เขาจะมีคำว่า Tenant ของแต่ละองค์กรที่ใช้คลาวด์
ใน tenant นั้นก็จะมี Microsoft นะครับ Entra ID ให้เราจัดการโดยปริยายอยู่แล้วนะครับพอเราซื้อไลเซนส์หนึ่งมันก็จะมีการ assign นะครับ user เนี่ยให้ใช้บริการอะไรได้บ้างให้ใช้ Azure ได้ใช่ไหมให้ใช้ OneDrive ได้ใช่ไหมให้ใช้Microsoft Teams ได้ใช่ไหมนะครับหรือสามารถใช้พวก Microsoft Office อะไรได้บ้างเป็น365เป็นต้นนั่นแหละมันก็ใช้เรื่องของ user นี่แหละที่เป็น identity นี่แหละไป assign เรื่องสิทธิ์เงื่อนการเข้าถึงต่างๆพวกนั้นนะครับนะพี่รักเสียงแปลกๆนิดนึงเพราะว่าเป็นหวัดนะครับเป็นหวัดลงคอหน่อยนิดนึงนะแต่คุยได้นะครับเพิ่งหายดีนะก็อยากมาทำคลิปคุยกับพวกเรานะครับเปิดใช้งาน Microsoft Entra ID เนี่ยมันสามารถใช้บน Windows iOS Android ได้นะเปิดใช้งานได้หลากหลายแพลตฟอร์มนะครับเรามีแอปพลิเคชันปุ๊บมันจะให้ sign in user ที่เราใช้ก็คือ user ที่เป็น Entra ID นั่นแหละนะครับซึ่งมันก็สะดวกถูกไหมมันรองรับ multi platform นะครับซึ่งถ้าเป็น Microsoft Active Directory ที่อยู่แบบเดิมเลยนะครับมันก็ไม่ได้รองรับอะไรมากมายถ้ารองรับก็อาจจะไม่ได้ full นะครับพอเป็น Entra ID มันก็จะรองรับ multi platform ง่ายมากขึ้นจัดการข้ามแพลตฟอร์มได้ดีขึ้นนั่นแหละนะครับแต่อย่างที่เรียนนะว่ามันไม่สามารถที่จะเปรียบเทียบกันได้นะครับเพราะมันอยู่คนละแพลตฟอร์มต่อให้มันเหมือนกับว่ามันเหมือนกันแต่มันไม่ได้เปรียบเทียบกันว่าใช้อะไรดีกว่าเพราะปกติแล้วในบริการที่เป็น Active Directory โดยเป็นคอนโทรลเลอร์ที่เราใช้อยู่ในองค์กรเรานะครับก็ยังคงมีความสำคัญเพราะเราไม่ได้ใช้คลาวด์อันนี้ก็ยิ่งสำคัญดังนั้นใครที่เข้าใจ Windows Server เข้าใจ Active Directory แล้วเก่งๆเรื่องนี้เอาเข้าจริงนะครับพอเติมสกิลพวกนี้หน่อยถ้าองค์กรของเรานะครับก้าวเข้าไปสู่การใช้พวกบริการพวก Microsoft Product ที่อยู่บนคลาวด์มันก็จะง่ายสำหรับเราต่อการที่จะเรียนรู้เข้าใจต่อยอดนะครับเนี่ยยกตัวอย่างมันก็มีหลากหลายนะครับมันก็มีหลากหลายแพ็คแล้วกันอย่างเช่นเนี่ย Active Directory นะครับ Azure Active Directory นะครับเริ่มต้นก็ฟรีอยู่แล้วเห็นไหมนะครับตัวฟรีกับ Azure Active Directory Office 365นะครับแน่นอนว่าเป็นตัวฟรีเป็นพื้นฐานอยู่แล้วให้อะไรมาบ้างก็ Basic User Basic Group นะครับแล้วก็รวม include นะครับ multi นะ factor authentication ด้วยเห็นไหมพี่รักบอกแล้วว่าถ้าเราได้มีโอกาสได้ใช้เราก็จะสามารถใช้ multi factor authentication ได้ถ้าใครใช้ Office 365 อยู่นะครับพี่รักแนะนำให้ไปเปิดการใช้งานตรงนี้จะป้องกันการถูกแฮกได้นะครับถามว่าอยู่บน Office 365 โดนแฮกได้ด้วยเหรอมีโอกาสโดนได้เช่นเดียวกันนะครับเมื่อนานมาแล้วพี่รักเคยเจอนะครับน่าจะนะครับพอแฮกเสร็จปุ๊บก็โดนแฮกอีเมลได้เหมือนกันนะแฮกในที่นี้มันคือเอาอีเมลเราไปส่งนั่นนู่นนี่ที่ไม่โอเคอะนะครับพอรู้ตัวทันมันก็ใช้ได้แป๊บเดียวพอเปิด two factor authent ก็จบข่าวมันไม่สามารถที่จะมาทำอะไรเราได้แล้วนะครับก็จะได้ฟีเจอร์นี่แหละ basic user and group include multi factor authentication อะไรอีกล่ะ self service reset password ได้นะครับเราสามารถ reset password ได้ user login สามารถ reset password ได้แต่ถ้าเมื่อไหร่คุณเป็นเรื่องของการซิงค์คุณจะต้องไป reset password จากต้นทางนะครับ Active Directory ที่เป็นต้นทางซิงค์ถ้าคุณเลือกโหมดนั้นแต่ถ้าคุณเลือกเป็นโหมดอิสระนะครับคุณไม่ได้มี Active Directory อยู่ในองค์กรคุณใช้ Azure เลยโทษทีคุณใช้ AD ฟรีเลย Office 365 คุณก็มา reset ข้างบนได้เลยแล้วก็มีฟีเจอร์นี่ไงครับ Azure AD Connect ซึ่งที่พี่รักบอกก็คือเอาไปติดตั้งที่บน Active Directory ของเรานะครับหรือเครื่องที่ Join Domain ก็ได้นะครับแล้วก็มันก็ทำให้การทำซิงค์มันก็จะไปจับคู่กันระหว่างข้างล่างกับข้างบนแล้วซิงค์กัน User ที่ขึ้นไปก็จะเป็น User ที่มีพาสเวิร์ดเดียวกันนะครับถ้าคุณใช้ AAD Premium AAD Premium P1 Premium P2 คุณก็จะได้ฟีเจอร์เยอะมากนะครับบรรยายไม่หมดนะครับเนี่ย Password Protection ไอ้ที่พวกนี้ไม่มีนะครับเนี่ย Condition Access Advanced Group Management นะครับ Password Protection Self Service Management Reset On อะไรพวกเนี้ยมันจะแตกต่างกันแล้ว
application proxy เห็นไหมครับ identity manager นะถ้าตัวนี้ก็รองรับ SLA ส่วนไอ้ที่มันมากกว่า P2 มันก็จะมี access review privilege identify identity management นะครับ identity เอาห้องจริงพี่รักก็ไม่ได้รู้จักทั้งหมดหรอกนะครับแต่ไอ้พวกเนี้ยมันจะมีเหตุให้ใช้นะครับเขาถึงเลือกP2 P1 นะครับราคามันต่างกันสนใจก็ลองเข้าเว็บตรงนี้เดี๋ยวจะลองทิ้งลิงก์ไว้ตรงนี้ให้หรือเซิร์ช Microsoft Entra ID ก็ได้จะมีเป็นภาษาไทยให้เราอ่านนะครับเนี่ย Azure and Active Directory Premium P1 นี่ครับอย่างพี่รักเองก็อยู่ตรงนี้พี่รักได้ใช้Microsoft Entra ID P1 นะครับในกรณีที่พี่ซื้อเป็น Microsoft Office 365ใช้ในองค์กรนะครับใช้นี่ครับพี่ก็จะได้ Entra ID เป็นเป็น basically นะครับต่อมาก็ P2 นะครับอันนี้ราคาจะไปสนใจเวลาเราซื้อองค์อันนี้เป็นลักษณะการซื้อแบบซื้อตัดเครดิตนะครับซื้อแบบองค์กรเป็นการซื้ออีกแบบหนึ่งอันนี้ดูเป็นจะซื้อแบบองค์กรก็ได้แต่จ่ายตรงกับ Microsoft นะครับซึ่งแน่นอนว่าเราจะติดต่ออย่าง Web Solution หรือติดต่อผ่านบริษัทที่เรารู้จักก็ได้เพื่อเสนอราคาถ้าสนใจจะใช้อะไรอย่างนี้เป็นต้นนี่ครับเบื้องต้นมันเราเองไม่ได้ซื้อ Azure Active Directory โดยตรงหรอกนะแต่เราซื้อและได้ใช้ผ่าน Microsoft Office 365เป็นต้นนะครับเนี่ยพวกเนี้ยสำหรับลูกค้าองค์กรนะครับ Business Premium สำหรับธุรกิจขนาดเล็กขนาดกลางนี่เป็นต้นอันนี้มันก็จะมีคำอธิบายถ้า P2 นะครับสำหรับองค์กรลูกค้าองค์กรที่ใหญ่ๆหน่อยอะไรพวกนี้มี user หลายร้อยเนี่ยเป็นต้นนะครับยกตัวอย่างที่ให้เห็นก็คือสมมุติว่าเนี่ยฮะถ้าเราเข้ามาใน Office 365 Tenant ของเราก็จะเห็นตรงนี้นะครับเลือกขยายข้างล่าง All Center เนี่ย All Admin Center นะครับคุณก็จะเห็นตรงนี้นะครับพอคุณคลิกเข้ามาคุณก็จะเห็นว่ามันมีการจัดการอันนี้เอามาให้ดูเหมือนเป็นสื่อการเรียนการสอนนะครับก็มีปิดบางอย่างแค่นั้นเองแหละแต่พวกเราก็จะเห็นว่าเนี่ยจัดการ user เท่าไหร่ delete user มีเท่าไหร่ group จัดการ group นะครับเนี่ยฮะ delete user จัดการ password reset password ได้นะ admin ก็ reset ให้ได้ user เองก็ reset ให้ได้ concept ก็เหมือน AD เหมือนเดิมแต่แค่ยกขึ้นไปข้างบนแต่จะไปผสานกับ product Microsoft อย่างอื่นมหาศาลพอสมควรซึ่งใครใช้ product อะไรที่เราต้องใช้ตรงนี้ก็แค่ไปเรียนเพิ่มไม่ได้ยากอะไรหรอกนะครับกลุ่มมีอะไรบ้างนะครับจัดการ device ก็ได้นะครับคำว่า device ในที่นี้สิ่งที่มันมองเห็นก็คือเนื่องจากว่าเราใช้โทรศัพท์เราใช้ Android เราใช้แท็บเล็ตของเรานะครับใช้บริการต่างๆอย่างเช่น Microsoft Teams หรือเราใช้ Microsoft Outlook.com เพื่อ connect อีเมลเราเพื่อ connect ใช้ Microsoft Teams เพื่อ Conference Meeting ใช่ไหมครับเหล่านั้นก็คือ device นะครับซึ่งสามารถเข้ามาดูตรงนี้ได้ใส่ audit policy อะไรต่างๆได้พวกนี้ค่อนข้างเจ๋งนะครับถ้าใครใช้บริการพวกนี้ก็ต้องเอาความรู้พวกนี้มาเพื่อจัดการ device ภายในองค์กรเรานะครับเป็นต้นนี่แหละคือเอามาให้ดูนะครับจริงๆไอ้ตรงนี้เนี่ยลองคลิกให้ดูคลิกให้ดูนะครับถ้าคลิกเข้ามาหน้าตาจะเป็นอย่างนี้นะครับเนี่ย URL นี้หรือ Search นี้ก็ได้เนี่ยแผนและราคา Microsoft Entra นะครับเนี่ยมันจะมีพวกนี้พี่รักไม่ได้ขยายให้ดูทั้งหมดนะครับอย่างเช่น Entra ID มีอะไรบ้างมันสามารถคลิกได้เห็นไหมครับเข้าถึง SharePoint เห็นไหมเนี่ยนะครับเข้าถึงแบบมีเงื่อนไขการควบคุมการเข้าถึงบทบาท RBAC นะครับการจัดการกลุ่มขั้นสูงกลุ่ม Dynamic กลุ่มการตั้งชื่อหมดอายุทำได้หมดการซิงค์ผู้ใช้ผู้เช่าอะไรพวกนี้นะครับการซีโครไนซ์ผู้ใช้ข้ามผู้เช่าอันนี้ก็ทำได้นะข้ามผู้เช่าก็อาจจะหลายๆ third party มาคุยกันหรือเปล่าการเข้าถึง SharePoint การจำกัดอายุการใช้งานเซสชั่นเป็นต้นนะครับที่อันนี้ไม่มีEntra ID Verify ใครอยากรู้มันทำอะไรได้ก็ไปคลิกขยายดูอ่านเองแล้วกันนะครับก็สำหรับความรู้เกี่ยวกับ Microsoft Entra นะครับพี่รักเห็นว่ามันมีประโยชน์และหลายๆองค์กรเริ่มเป็นไฮบริดแล้วก็เลยมาคุยให้ฟังนะครับเ
พื่อเป็นพื้นฐานให้เข้าใจว่ามันมีความสำคัญแต่หลักการมันก็คือ Microsoft Active Directory ที่ถูกยกจากข้างล่างไปอยู่ข้างบนเพราะว่า Microsoft เป็นผู้ให้บริการคลาวด์ในด้านการจัดการทรัพยากรเนี่ยเขาจะต้องมีเรื่องการ Identify เพื่อที่จะเข้าสู่บริการต่างๆแน่นอนว่ามันเป็นการไม่ดีแน่ถ้าหากว่าเข้าบริการนี้ก็ user หนึ่งเข้าบริการนี้ก็ user หนึ่งนะครับซึ่งเขาแข็งแกร่งด้านเรื่องของการทำการ Identity แล้วก็คือ Active Directory เขาก็แค่ยกระบบนี้มาอยู่บนคลาวด์นะครับที่มีความใหญ่มากขึ้นจัดการต่างๆให้ user นี่สะดวกปลอดภัยมากขึ้นนั่นแหละนะครับคุณจะมีบริการอะไรคุณก็ไปปลั๊ก into user เดิมถูก assign โดย user อะไรบ้างเข้าถึงได้นั่นแหละหลักการที่จะทำให้จัดการอะไรได้ง่ายไม่วุ่นวายไม่ซับซ้อนและปลอดภัยโอเคครับหวังว่าพวกเราจะได้คุณประโยชน์จากคลิปนี้เจอกันในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ